นี่คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการรวมร่างกันของน้องหมาและไดโนเสาร์โดยน้องหมาตัวนี้นั้นได้รับของขวัญวันคริสต์มาสจากเจ้าของเป็นหน้ากากไดโนเสาร์อันหนึ่งซึ่งทุกครั้งที่น้องได้ใส่นั้นน้องก็จะเกรี้ยวกราดมาแบบไม่มีเหตุผลทั้งที่ปกติแล้วน้องนั้นจะเป็นคนเรียบร้อยมันเหมือนกับว่าหน้ากากอันนี้นะเป็นหน้ากากอาถรรพ์ที่ทำให้น้องนั้นได้กลายเป็นไดโนเสาร์ขึ้นมาจริงๆทุกครั้งที่หน้ากากอันนี้ขึ้นไปอยู่บนหน้าของน้องนั้นน้องจะได้รับสัญชาตญาณของไดโนเสาร์มาและน้องก็จะห่อใส่และพร้อมจะกัดเจ้าของอยู่ตลอดเวลาเลยและแถมน้องนั้นดูจะชอบหน้ากากอันนี้มากๆด้วยถึงขนาดที่ว่าวันไหนเจ้าของไม่อยู่บ้านนั้นน้องก็จะเดินไปหยิบหน้ากากอันนี้มาแล้วก็ใส่ด้วยตัวเองทุกครั้งเลยดูเหมือนว่าน้องนั้นจะถูกอำนาจของหน้ากากอันนี้ควบคุมจิตใจไปซะแล้ว